หากจะพูดถึงโลกของโปเกมอนนอกจากพวกเหล่ามอนเตอร์สุดเท่และพลังการต่อสู้สุดมันแล้วอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ทำมาเทรนเนอร์ทั่วโลกใจละลายก็คือเหล่าโปเกเกิลหรือโปเกมอนเทรนเนอร์สาวนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นความน่ารักสดใสของเซเลนาความแสบซ่าของมิสตี้หรือออร่าความเก่งกาจระดับแชมเปี้ยนของซินเทียแต่บอกเลยว่าในจักรวาลนี้ยังมีสาวๆอีกเพียบที่มีเสน่ห์ไม่แพ้กันซึ่งตัวละครใดบ้างที่เราจะหยิบยกมาพูดถึงในคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับถึงตรงนี้หลายคนอาจจะนี่ไม่ใช่เสียงคุณเบนนี่นะก็ขอแนะนำตัวเลยแล้วกันครับผมชื่อเกรซนะครับเป็นหนึ่งในทีมงาน Uncanny Boy ที่จะเข้ามาช่วยงานภาคร่วมกับคุณเบนซึ่งก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลก็เป็นเพื่อนสมัยมัธยมด้วยกันทั้งหมดเลยรวมถึงคุณโยคุณโมดด้วยยังไงก็ฝากตัวด้วยนะครับว่าแล้วก็ไปดูคนแรกกันเลยมิสตี้หรือคาซึมิยิมลีดเดอร์น้ำผู้เป็นตำนานพาร์ทเนอร์คนแรกที่ครองใจแฟนๆตลอดกาลหากจะพูดถึงสาวน้อยคนแรกๆที่ก้าวเข้ามาในโลกของโปเกมอนและกลายเป็นภาพจำระดับไอคอนชื่อของมิสตี้หรือที่บ้านเราคุ้นชื่อคาซึมิจะต้องลอยขึ้นมาเป็นชื่อแรกแน่นอนครับเธอคือหนึ่งในตัวละครหญิงยุคบุกเบิกที่เป็นจุดเริ่มต้นของความทรงจำอันแสนล้ำค่าและเป็นผู้หญิงคนแรกที่ร่วมออกเดินทางไปกับซาโตชิในฐานะนางเอกรุ่นแรกของซีรีส์อนิเมะนั่นเองในเวอร์ชันเกมโปเกมอนเลดแอนด์บลูบทบาทของเธออาจจะเริ่มต้นจากการเป็นมอสยิมเมืองเซลูเลียนที่ใช้โปเกมอนน้ำสุดแกร่งอย่างสตาร์มี่มาปราบเหล่าเทรนเนอร์หน้าใหม่แต่ในฉบับอนิเมะคาแรคเตอร์ของเธอถูกขยายให้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นทั้งนิสัยขี้วีนแต่ใจดีความหลงใหลในโปเกมอนน้ำและที่ตลกที่สุดคืออาการกลัวโปเกมอนแมลงขึ้นสมองซึ่งเป็นจุดที่แฟนๆจดจำได้เป็นอย่างดีเธอคือคู่หูคนสำคัญที่มีเคมีเข้ากับซาโตชิสุดๆแม้ว่าช่วงแรกจะตามไปเพราะทวงค่าจักรยานที่ซาโตชิทำพังแต่สุดท้ายความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็พัฒนาไปไกลจนกลายเป็นมากกว่าแค่เพื่อนร่วมทางสำหรับแฟนๆหลายคนมิสตี้จึงเป็นเสมือนรักแรกของภาคการผจญภัยในเขตคันโตเลยแหละครับมิสตี้เป็นตัวละครที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นได้เป็นอย่างดีเธอพยายามพิสูจน์ตัวเองเสมอว่าจะเป็นสุดยอดเทรนเนอร์โปเกมอนน้ำให้ได้อีกทั้งความปรารถนาที่จะเก่งขึ้นเหมือนกับโรเลไลหัวหน้าของกลุ่ม Elite Four ในภูมิภาคคันโตก็คือแรงผลักดันที่ทำให้ผู้เล่นเข้าถึงความรู้สึกของเธอได้ไม่ยากเลยเพราะว่าเป้าหมายของพวกเราในเกมก็คือการเป็นแชมเปี้ยนเหมือนกันนั่นเองครับเมย์สาวน้อยนักเดินทางผู้สดใสแห่งโฮเอ็นเมย์หรือฮารุกะเปิดตัวพร้อมกับยุคของโปเกมอนลูบี้และแชฟไฟที่มาในลุคเด็กสาวที่เต็มไปด้วยพลังงานบวกแบบเต็มเปี่ยมสนุกสนานและรักการกินเป็นชีวิตจิตใจแถมยังเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนนิยามของคำว่าคู่แข่งในโลกของโปเกมอนไปอย่างสิ้นเชิงโดยสิ่งที่ทำให้เมย์โดดเด่นและเป็นที่รักของแฟนๆคือการที่เธอไม่ได้มุ่งเน้นแค่การเอาชนะยิมเพียงอย่างเดียวแต่เธอเป็นตัวแทนที่ทำให้เราได้รู้จักกับโลกของโปเกมอนคอนเทสหรือการประกวดโปเกมอนนั่นเองเธอพิสูจน์ได้เห็นว่าความแข็งแกร่งไม่ได้มีแค่ในสเตเดียมแต่ยังอยู่บนเวทีที่ต้องใช้ทั้งไหวพริบและความงดงามในการดึงศักยภาพของคู่หูออกมาในเวอร์ชันเกมสิ่งที่ทำให้เมย์โดดเด่นมากก็คือการทำลายภาพจำของคำว่าคู่แข่งในยุคแรกได้เป็นอย่างดีหากเราเลือกเล่นตัวเอกเป็นชายเมย์จะกลายเป็นลูกสาวของดรโอดามากิและเป็นคู่แข่งที่น่ารักที่สุดเท่าที่เคยมีมาเธอไม่ได้มาแนวเย้ยหยันเราเหมือนบลูหรือแนวดุดันแบบซิลเวอร์แต่เธอคือเพื่อนที่ดีที่คอยสนับสนุนและเติบโตไปพร้อมกับเราขณะที่ถ้าเราเล่นเธอเป็นตัวเอกเมย์คือฮีโร่สาวที่ต้องออกเดินทางไปกอบกู้โลกจากแผนการร้ายของทีมแบ็กมาและทีมอควาพร้อมกับท้าชิงโปเกมอนลีกในภูมิภาคโฮเอ็นซึ่งเต็มที่ไปด้วยความมหากาพย์แถมเธอก็ยังแสดงให้เห็นถึงแพชชั่นในการเป็นนักวิจัยโปเกมอนตามรอยพ่อของเธอมากกว่าจะเป็นแค่เทรนเนอร์ลากเข็มกลัดไปวันๆซึ่งช่วยขยายขอบเขตของอาชีพในโลกโปเกมอนให้กว้างขึ้นมากแม้ในภาคดั้งเดิมบทของเธออาจจะดูเรียบง่ายไปบ้างแต่พอมาถึงภาคโอเมก้ารูบี้และอัลฟาเชฟไฟทีมพัฒนาได้ยกระดับให้คาแรคเตอร์ของเธอดูมีชีวิตชีวาและมีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้นมากเราจะได้เห็นเธอในฐานะคู่หูที่พร้อมจะร่วมสู้ไปกับเราจริงๆทำให้เมย์กลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่เป็นแฟนผูกพันมากที่สุดคนหนึ่งเลยครับดอนแสงสว่างแห่งชินโอและจิตวิญญาณที่ไม่เคยยอมแพ้ถ้าเมย์คือผู้เปิดประตูสู่โลกของโปเกมอนคอนเทสดอนหรือฮิคาริก็คือคนที่ยกระดับมันขึ้นไปอีกขั้นเธอคือลูกสาวของโปเกมอนคอร์ดิเนเตอร์ระดับตำนานที่ก้าวเท้าออกจากบ้านด้วยความมั่นใจเต็มร้อยทำให้นางมีเป้าหมายที่ชัดเจนคือการเป็นดาวเด่นในเวทีประกวดพร้อมกับสโลแกนติดปากที่ฟังแล้วอุ่นใจอย่างไม่เป็นไรหรอกหรือไดโจบุในภาษาญี่ปุ่นดอนเปิดตัวด้วยภาพลักษณ์ของเด็กสาวที่พกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมและเปี่ยมไปด้วยพลังงานเหมือนซาโตชิในวันแรกที่ออกเดินทางแต่สิ่งที่ทำให้คนดูหลงรักเธอจริงๆ
ไม่ใช่ความเก่งตั้งแต่เริ่มต้นแต่คือการที่เธอรู้จักล้มและลุกในช่วงแรกที่เธอมั่นใจเกินไปจนต้องพบกับความพ่ายแพ้ติดกันในงานประกวดคอนเทสต์ถึงขั้นตกรอบคัดเลือก2 ครั้งรวดแต่แทนที่จะยอมแพ้เธอเลือกที่จะฝึกหนักกว่าเดิมรับฟังคำแนะนำจากรุ่นพี่อย่างเมย์และเปลี่ยนความเสียใจให้กลายเป็นพลังจนในที่สุดเธอก็สามารถเอาชนะเทรนเนอร์เก่งๆและคว้าตำแหน่งรองแชมป์ในแกรนด์เฟสติวัลของชินโอมาได้แบบสมศักดิ์ศรีแต่หนึ่งในความเจ๋งของเธอที่แฟนๆชื่นชอบมากๆคือการที่เธอเป็นเพื่อนร่วมทางหญิงคนแรกของซาโตชิที่มีโปเกมอนครบทีม6 ตัวอย่างเป็นทางการครับทีมของเธอไม่ได้มีดีแค่ความสวยงามแต่สกิลการแบทเทิลนั้นดุดันมากไม่ว่าจะเป็นโพจามะคู่หูสุดแสบแมมมูจอมพลังหรือโทเกคิสที่สง่างามทีมของเธอไม่ได้มีไว้แค่โชว์ความสวยงามบนเวทีประกวดเท่านั้นแต่ในการแบทเทิลจริงๆพวกเขาก็เป็นสายบวกที่ดุดันไม่แพ้ใครเลยเซเลนาตำนานรักแห่งคาร์ลอสผู้ครองสถานะนางเอกในใจแฟนคลับเสมอมาถึงคนที่หลายคนรอคอยครับและเป็นเจ้าของสถิติตัวละครหญิงที่แฟนๆเชียร์ให้เป็นนางเอกมากที่สุดตลอดกาลคนหนึ่งของซีรีส์คนนี้บอกเลยครับว่าถ้าไม่พูดถึงคลิปนี้อาจโดนแฟนคลับถล่มแน่นอนเพราะเธอคือเซเลนาสาวน้อยจากภูมิภาคคาร์ลอสผู้มาพร้อมเรื่องราวที่โรแมนติกและกินใจที่สุดคนหนึ่งในโลกโปเกมอนเธอเป็นหนึ่งในตัวละครที่ได้รับความนิยมสูงสุดตลอดกาลติดท็อป 3เคียงข้างมิสตี้และดอนเสมอโดยสิ่งที่ทำให้เธอครองใจแฟนๆไม่ใช่แค่หน้าตาที่น่ารักหรือแฟชั่นที่ดูดีแต่คือเส้นทางการค้นหาตัวเองที่กินใจคนดูสุดๆโดยเฉพาะจุดเริ่มต้นของเซเลนาซึ่งแตกต่างจากคนอื่นตรงที่เธอเริ่มออกเดินทางเพียงเพราะอยากจะพบกับเด็กชายในความทรงจำอีกครั้งซึ่งก็คือซาโตชินั่นเองโดยที่ยังไม่มีเป้าหมายของตัวเองเลยแต่เมื่อเวลาผ่านไปการได้เห็นความมุ่งมั่นของเพื่อนๆทำให้เธอตัดสินใจตัดผมสั้นเพื่อแสดงถึงการทิ้งตัวตนเดิมและก้าวเข้าสู่เส้นทางของโปเกมอนเพอร์ฟอร์เมอร์อย่างเต็มตัวเซเลนาคือนิยามของคำว่าสวีทฮาร์ทอย่างแท้จริงเธออ่อนโยนใส่ใจเพื่อนร่วมทีมและรักโปเกมอนของเธอมากหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดคือการที่อีวูของเธอพัฒนาร่างกลายเป็นนินเฟียเพราะในเกมนั้นการจะเปลี่ยนเป็นร่างนี้ได้ต้องอาศัยระดับมิตรภาพที่สูงมากเท่านั้นนี่คือเครื่องยืนยันว่าเซเลนาเป็นคนที่มีจิตใจงดงามแค่ไหนนอกจากนี้เซเลนายังถือเป็นตัวละครที่ทำให้กระแสการจิ้นของแฟนชายนี้พุ่งทะลุประหลอดด้วยโมเมนต์ที่ชวนจิกหมอนสลับกับความซึ้งและฉากล่ำลาที่เป็นตำนานบนบันไดเลื่อนที่ทำมาแฟนๆทั่วโลกจำไม่ลืมกันเลยทีเดียวไอริสจากเด็กสาวแห่งป่าลึกสู่แชมเปี้ยนผู้อย่างรู้หัวใจมังกรในภูมิภาคอิชูไม่มีใครที่จะไม่รู้จักชื่อของเธอครับไอริสคือเพื่อนร่วมทางคนที่3ของซาโตชิผู้มาพร้อมกับบุคลิกที่เป็นแบบเด็กสาวชาวป่ามีความคล่องตัวสูงชอบปีนป่ายรักอิสระอะไรประมาณนี้และมีประโยคติดปากสุดกวนที่ชอบว่าซาโตชิว่านายนี่มันเด็กน้อยจริงๆเลยนะแต่ใครจะรู้ครับว่าเด็กสาวคนนี้แหละคือหนึ่งในเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์โปเกมอนเลยครับความโดดเด่นของไอริสไม่ใช่แค่เทรนเนอร์ที่สะสมโปเกมอนมังกรธรรมดาแต่เธอยังมีความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณกับพวกมันจนได้รับฉายาว่าเด็กสาวผู้อย่างรู้หัวใจมังกรเพราะเธอสามารถเข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของโปเกมอนมังกรได้อย่างลึกซึ้งครับเป้าหมายของเธอคือการเป็นดราก้อนมาสเตอร์ที่แท้จริงแม้จะเป็นเส้นทางที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่เธอก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าความพยายามสามารถเปลี่ยนจากเด็กสาวธรรมดาให้กลายเป็นตำนานได้เช่นกันในขณะที่ในอนิเมะเราอาจจะได้เห็นเธอในลุคเด็กสาวจอมซนหรือเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดูขี้เล่นแต่ในโลกของเกมโปเกมอนภาค Black 2 และ White 2 บทบาทของเธอทำให้เราต้องอ้าปากค้างเพราะไอริสปรากฏตัวในฐานะแชมเปี้ยนแห่งภูมิภาคอิชูด้วยความโหดระดับพักการใครที่เคยเล่น Challenge Mode จะรู้ซึ้งเลยว่าไอริสเนี่ยคือหนึ่งในแชมเปี้ยนที่เอาชนะได้ยากมากๆโดยเฉพาะฮาโซลัสของเธอที่พร้อมจะกวาดล้างทีมของผู้เล่นได้ในพริบตาเดียวถ้าคุณเตรียมตัวมาไม่ดีพอการที่เธอไต่เต้าจากเด็กสาวในหมู่บ้านมังกรขึ้นมาเป็นแชมเปี้ยนได้แสดงให้เห็นว่าฝีมือการแบทเทิลของเธอนั้นอยู่ในระดับสูงสุดของโลกโปเกมอนอย่างไร้ข้อกังขาเลยครับซินเทียแชมเปี้ยนสาวผู้สง่างามและไร้เทียมทานถ้าจะมีใครสักคนที่นิยามคำว่าสวยแต่อันตรายได้ดีที่สุดคนนั้นจะต้องเป็นซินเทียหรือชิโรนะอย่างไม่ต้องสงสัยเธอไม่ได้เป็นแค่แชมเปี้ยนธรรมดาแต่เธอคือสัญลักษณ์ของความเก่งกาจระดับตำนานที่ทำให้ผู้เล่นหลายคนต้องหลอนทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเปียโนประจำตัวของเธอเปิดตัวออกมาดีไซน์ของเธอนั้นโดดเด่นมากครับด้วยชุดสีดำยาวดูหรูหราผมสีบรอนซ์ที่ยาวสลวยปิดตาข้างหนึ่งให้ลุคที่ดูเป็นผู้ใหญ่สง่างามและมีความลึกลับในเวลาเดียวกันแต่เมื่อเธอเข้าสู่สนามแบทเทิลความใจดีจะถูกแทนที่ด้วยความเยือกเย็นและการวางกลยุทธ์ที่เฉียบคมจนคู่ต่อสู้แทบไม่มีทางสู้เลยครับโดยสิ่งที่ทำให้ชื่อของซินเทียกลายเป็นที่ยำเกรงคือ
กราเบียสโปเกมอนคู่หูสุดโหดของเธอนั่นเองไม่ว่าจะเป็นในเกมภาคดั้งเดิมหรือภาครีเมคทีมของเธอมักจะถูกจัดวางมาอย่างสมดุลและแข็งแกร่งมากๆจนได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในแชมเปี้ยนที่เอาชนะได้ยากที่สุดตลอดกาลแม้แต่ในอนิเมะโปเกมอนจอร์นี่ซาโตชิยังต้องงัดทุกเทคนิคและใช้เมกาลูซาริโอถึงจะเฉือนชนะเธอไปได้แบบลากเลือดแต่เห็นมาแชมเปี้ยนสุดเป๊ะแบบนี้รู้ไหมครับว่านอกสนามแบทเทิลซินเทียก็มีมุมโกโก้ที่เป็นแฟนหลงรักอยู่ไม่น้อยเธอเป็นคนที่มีนิสัยเลือกยากมากๆโดยเฉพาะเวลาที่ต้องเลือกไอติมรสโปรดครับซึ่งบางครั้งก็อาจจะยืนจ้องหน้าตู้ได้เป็นชั่วโมงจนคนอื่นต้องลุ้นตามและถึงแม้จะเก่งระดับโลกแต่เธอก็เป็นมิตรและคอยให้คำแนะนำเทรนเนอร์รุ่นหลังอยู่เสมอรวมถึงการช่วยเหลือในศึกตัดสินกับทีมกาแล็กติกที่แสดงให้เห็นว่าเธอเองก็พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องความสงบสุขของโลกเช่นกัน BR ยิมลีดเดอร์สายนักสู้ผู้แข็งแกร่งทั้งตัวและหัวใจถ้าใครที่เล่นโปเกมอนซอร์สคงไม่มีใครลืมสัมผัสแรกที่ได้ปรับมือกับ BR หรือไซโตะได้ง่ายอย่างแน่นอนครับเธอคือยิมลีดเดอร์สาวสายบูผู้เชี่ยวชาญโปเกมอนท่าต่อสู้จากภูมิภาคกาลาที่เปลี่ยนสนามแบทเทิลให้กลายเป็นสังเวียนศิลปะป้องกันตัวโดยความโดดเด่นของเธอไม่ได้มาพร้อมกับความน่ารักแบบพิมพ์นิยมแต่มาพร้อมกับความเท่และความมุ่งมั่นในฐานะนักสู้อย่างเต็มเปี่ยมจนหลายคนยกให้เธอเป็นเหตุผลหลักที่เลือกซื้อภาคซ้อนเลยทีเดียวดีไซน์ของ BR คือการผสมผสานระหว่างความสวยงามและความแข็งแกร่งของร่างกายได้อย่างลงตัวครับเธอมีรูปร่างที่ดูสมส่วนและแข็งแกร่งแบบนักกีฬาและที่น่าสนใจคือดีไซน์ทรงผมและโบของเธอที่ดูแวบแรกจะดูคล้ายกับกระต่ายซึ่งแฝงความคล่องแคล่วว่องไวไว้ในดีไซน์ได้อย่างชาญฉลาดแน่นอนว่า BR ไม่ได้เก่งแค่การสั่งการโปเกมอนเท่านั้นแต่ตัวเธอเองก็ยังฝึกฝนร่างกายอย่างหนักถึงขั้นที่สามารถรับหมัดจากมาแชมป์ได้ด้วยตัวเองความแข็งแกร่งนี้ทำให้เรารู้สึกว่าต่อให้ไม่มีโปเกมอนเธอก็พร้อมจะคว่ำทุกคนด้วยมือเปล่าได้จริงๆสิ่งที่ทำให้แฟนๆหลงรัก BR คือบุคลิกที่ดูนิ่งสงบสุขุมและจริงจังกับการฝึกซ้อมอยู่ตลอดเวลาแต่ภายใต้ใบหน้าเฉยเมยเธอกลับเป็นคนที่สุภาพและไม่ได้โอ้อวดในฝีมือและที่สำคัญคือเธอมีมุมลับที่น่าเอ็นดูอย่างการเป็นคนรักของหวานตัวยงซึ่งมุมนี้แหละครับที่ทำให้สาวแกร่งคนนี้ดูมีเสน่ห์ขึ้นเป็นกองเลยมานี่กุหลาบงามแห่งเมืองที่ถูกลืมด้วยหัวใจที่สู้เพื่อบ้านเกิดหากจะพูดถึงตัวละครที่ถูกใช้ศักยภาพไม่คมที่สุดแต่กลับครองใจแฟนคลับได้มากที่สุดในภาคซ้อนและภาคชิลชื่อของมานี่จะต้องถูกพูดถึงเป็นอันดับต้นๆอย่างแน่นอนครับเธอมาในลุคสาวน้อยสไตล์พังกอสที่ดูนิ่งๆคูลๆแต่เบื้องหลังความเย็นชานั้นเธอกลับมีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่แบกไว้บนบ่าความโดดเด่นของมานี่ไม่ได้อยู่ที่ดีไซน์สุดชิคเพียงอย่างเดียวแต่คือเป้าหมายในการเดินทางของเธออีกด้วยเธอมาจากเมืองสไปซ์มิลล์เมืองที่ซบเซาและยากจนเพราะไม่มีจุดไดนามิกเหมือนเมืองอื่นทำให้ไม่ได้รับความสนใจจากสปอนเซอร์และนักท่องเที่ยวการที่เธอลงแข่งทัวร์นาเมนต์และมุ่งมั่นที่จะเป็นแชมเปี้ยนก็เพื่อหาทางจะฟื้นฟูบ้านเกิดและช่วยคนในเมืองให้มีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยปุ่มหลังที่สุดรันทดแต่สู้ไม่ถอยแบบนี้ทำให้มานี่กลายเป็นตัวละครที่น่าเอาใจช่วยที่สุดจนผู้เล่นหลายคนถึงกับบอกว่ารู้สึกผิดทุกครั้งที่ต้องเอาชนะเธอในเกมเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราไปขวางทางความหวังของเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งเลยทีเดียวน่าเสียดายที่ในสื่อต่างๆบทของเธออาจจะดูน้อยไปนิดเมื่อเทียบกับเสน่ห์ที่เธอมีมานี่เป็นข้อพิสูจน์ชั้นเดียวของคำว่าอย่าตัดสินคนจากภายนอกเพราะถึงเธอจะใช้โปเกมอนธาตุมืดเป็นหลักและดูเข้าถึงยากแต่จริงๆแล้วเธอเป็นคนที่สุภาพมีน้ำใจและมีวินัยมากซึ่งแม้ลุคภายนอกของเธอจะดูดุและแข็งกร้าวแต่จริงๆแล้วมานี่เป็นคนที่มีจิตใจดีและเป็นมิตรมากเธอไม่ใช่คนขี้แพ้ชวนตีและให้เกียรติคู่ต่อสู้เสมอแถมยังมีมุมน่ารักที่ทำให้ยิ้มตามโดยฉากที่ทำให้แฟนๆทั่วโลกโดนตกคือตอนที่เราแอบเห็นเธอซ้อมยิ้มอยู่คนเดียวในโรงแรมเพราะปกติเธอเป็นคนยิ้มไม่เก่งมุมเล็กๆนี่แหละครับแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูเป็นมิตรขึ้นเพื่อผู้คนที่รอความหวังจากเธออยู่เช่นกันลิลลี่ดอกไม้ที่เบ่งบานท่ามกลางมรสุมแห่งครอบครัวนี่คือตัวละครที่ฉีกทุกกฎเกณฑ์ของโปเกมอนและเป็นเจ้าของเรื่องราวที่ลึกซึ้งและดราม่าที่สุดคนหนึ่งเท่าที่แฟรนไชส์นี้เคยสร้างมาเลยครับเธอคือลิลลี่สาวน้อยผู้อ่อนโยนจากภูมิภาคอโลลาโดยหากเราพูดถึงลิลลี่ในเวอร์ชันเกมเธอไม่ใช่แค่ตัวละครประกอบแต่เธอคือหัวใจของการดำเนินเรื่องอย่างแท้จริงครับลิลลี่มาพร้อมกับบุคลิกที่ลึกลับอ่อนน้อมและแบกความลับบางอย่างไว้ในกระเป๋าใบใหญ่ที่มีเจ้าเดบบี้สุดแสบแอบอยู่ข้างในสิ่งที่ทำให้ลิลลี่โดดเด่นและครองใจแฟนคลับสายเนื้อเรื่องคือปมหลังที่หนักแน่นและค่อนข้างมืดมนเกินมาตรฐานโปเกมอนทั่วไปเธอคือเหยื่อของการถูกกดขี่และละเลยจากแม่ของเธอลูซามิเนะผู้ที่จมปลักอยู่กับการตามหาสามีที่หายไปจนคลุ้มคลั่งแต่ก็ด้วยปมดราม่าครอบครัวที่แตกสลายนี้เองที่ทำให้ลิลลี่เป็นตัวละครที่มีมิติและดูเป็นมนุษย์ที่จับต้องได้จริงซึ่งเมื่อเธอเติบโตขึ้นจากเด็กสาวที่ขี้อายไม่มั่นใจในตัวเอง
และหวาดกลัวการแบทเทิลลิลลี่ค่อยๆเติบโตขึ้นจนกล้าลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองและกล้ายืนหยัดเผชิญหน้ากับแม่เพื่อหยุดยั้งแผนการร้ายนี่คือหนึ่งในคาแรคเตอร์อาร์คที่ดีที่สุดเท่าที่เกมฟรีเคยเขียนมาเลยครับเสน่ห์อีกอย่างที่ปฏิเสธไม่ได้ของลิลลี่คือความมีจิตใจที่ดีจากเนื้อแท้เธอเป็นคนที่อ่อนโยนจนแม้แต่พี่ชายมาสเซอร์อย่างแกเดียนยังไม่กล้าว่าอะไรเธอและความบริสุทธิ์ใจนี้เองที่ทำให้เธอสามารถผูกมิตรกับโปเกมอนระดับตำนานประจำภาคได้ซึ่งเป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าความแข็งแกร่งไม่ได้มาจากพลังในการทำลายล้างเสมอไปแต่บางครั้งก็มาจากความรักและความเข้าใจได้เช่นกันครับริโกะเด็กสาวขี้อายผู้แบกรับตำนานบทใหม่แทนซาโตชิในบรรดาโปเกมอนเทรนเนอร์หญิงทั้งหมดริโกะคือความแปลกใหม่ที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เพราะเธอไม่ได้เป็นแค่เพื่อนร่วมทางหรือคู่แข่งแต่เธอคือตัวเอกหลักที่เป็นผู้หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์อนิเมะโปเกมอนแน่นอนว่าการปรากฏตัวของเธอย่อมมาพร้อมกับความกดดันมหาศาลในการทำหน้าที่แทนซาโตชิแต่เธอก็สามารถครองใจแฟนๆได้อย่างรวดเร็วด้วยเสน่ห์ที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงสิ่งที่ทำให้ริโกะพิเศษคือบุคลิกที่เลียวและเข้าถึงง่ายมากสำหรับคนยุคนี้ต่างจากซาโตชิที่บ้าพลังและพุ่งชนทุกปัญหาริโกะกลับเป็นเด็กสาวที่ขี้อายมีความประหม่าทางสังคมและมักจะเก็บความรู้สึกไว้ในใจไม่กล้าพูดสิ่งที่คิดออกมาตรงๆซึ่งบุคลิกนี้เองทำให้แฟนๆหลายคนรู้สึกเชื่อมโยงและเข้าใจความรู้สึกของเธอได้เป็นอย่างดีริโกะไม่ได้มีความทะเยอทะยานที่จะเป็นโปเกมอนมาสเตอร์เหมือนซาโตชิแต่เธอมีความอ่อนโยนและใส่ใจความรู้สึกของโปเกมอนอย่างลึกซึ้งแม้แต่โปเกมอนที่ไม่ใช่ของเธอซึ่งความใจดีนี่เองที่ส่งผลกระทบเชิงบวกต่อคนรอบข้างจนขนาดทำให้คนเก็บตัวอย่างดอทยอมออกจากห้องมาช่วยเธอเลยทีเดียวแม้ริโกะจะไม่ได้โฟกัสที่การแบทเทิลเป็นหลักเหมือนตัวละครเอกคนเก่าแต่เธอก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการเป็นเทรนเนอร์ที่ดีโดยเฉพาะสายสัมพันธ์กับสปริกาติโตที่แข็งแกร่งกว่าที่คิดนอกจากนี้เรื่องราวของเธอยังเต็มไปด้วยความลึกลับรอบตัวโดยเฉพาะปริศนาเกี่ยวกับจี้ห้อยคอของเธอที่มีความเชื่อมโยงกับเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ซึ่งนี่คือสิ่งที่ทำให้แฟนๆต้องคอยลุ้นและติดตามการผจญภัยของเธอในทุกๆสัปดาห์เลยทีเดียวครับเจสซี่วายร้ายสาวสุดแสบผู้เปลี่ยนความล้มเหลวให้กลายเป็นตำนานถ้าจะพูดถึงตัวละครหญิงที่ทรงอิทธิพลและอยู่คู่กับซีรีส์โปเกมอนมานานสุดๆพอๆกับซาโตชิเลยจะเป็นใครไปได้ครับนอกจากเจสซี่หรือมูซาชิในอนิเมะเธอคือวายร้ายที่แฟนๆเกลียดไม่ลงและในขณะเดียวกันเธอก็ได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในตัวละครที่ฮอตและมีเสน่ห์ที่สุดตลอดกาลของแฟนชายนี้เลยทีเดียวครับเจสซี่คือส่วนผสมที่ลงตัวของความย้อนแย้งที่น่าสนใจเธอมาพร้อมกับบุคลิกที่มีความเป็นเผด็จการชอบออกคำสั่งและหลงไหลในความงามของตัวเองแบบสุดโต่งแต่ในขณะเดียวกันประวัติชีวิตของเธอกลับเต็มไปด้วยความยากลำบากทั้งความจนในวัยเด็กความล้มเหลวจากการเป็นนางพยาบาลหรือดาราแม้จะชอบดุด่าโคจิโร่หรือเนียสแค่ไหนแต่เวลาวิกฤตเธอคือคนที่พร้อมจะสู้ถวายหัวเพื่อพรรคพวกเสมอความสัมพันธ์ของแก๊งล็อกเก็ต3คนนี้จึงเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่แท้จริงยิ่งกว่าตัวเอกหลายคนเสียอีกในขณะที่ภารกิจจับปิกาจูของเธอล้มเหลวมาตลอด20กว่าปีแต่พอเธอสวมหน้ากากเป็นเจสซิเลนาในภาคไดมอนด์และก็ภาคเพิร์ลเธอกลับเฉิดฉายอย่างน่าเหลือเชื่อก็อย่าลืมว่าเจสซี่คือตัวแม่แห่งวงการโปเกมอนคอนเทนต์เลยนะเธอแสดงให้เห็นถึงทักษะการประสานงานกับโปเกมอนที่ยอดเยี่ยมและสร้างสรรค์มากจนสามารถคว้าปรินเซสคีและริบบิ้นมาครองได้ด้วยฝีมือจริงๆต้องบอกว่าอันนี้ไม่ได้โกงเลยนะแถมยังเคยเอาชนะตัวเต็งอย่างดอนหรือฮิคาริมาแล้วด้วยซ้ำซึ่งพิสูจน์ว่าถ้าเธอไม่มัวแต่ไปตามจับปิกาจูเนี่ยเธอน่าจะเป็นตัวท็อปของโคอร์ดิเนเตอร์ไปแล้วก็ได้เนโมนาแชมเปี้ยนสาวสายบวกผู้มองทุกอย่างเป็นสนามแข่งถ้าจะหาเทรนเนอร์สาวที่คลั่งรักการแบทเทิลมากที่สุดในโลกโปเกมอนคงไม่มีใครเกินหน้าเนโมนาหรือเนโมไปได้ครับเธอคือตัวละครที่ฉีกทุกกฎของคู่แข่งหญิงที่เราเคยเจอมาเพราะเธอไม่ได้มาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราหรือมาแพ้แบบเศร้าๆแต่เธอมาเพื่อปั้นคุณให้แกร่งพร้อมที่จะโดนเธอทุบครับซึ่งสิ่งที่ทำให้เนโมนาแตกต่างจากคู่แข่งคนอื่นๆในประวัติศาสตร์โปเกมอนก็คือทัศนคติของเธอนี่เองเดิมทีเธอเปิดตัวมาในฐานะแชมเปี้ยนแรงที่เก่งกาจอยู่แล้วแต่เธอกลับเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ไปพร้อมกับเราโดยการเลือกโปเกมอนที่แพ้ทางเราเพื่อเป็นคู่ซ้อมให้และคอยให้คำแนะนำสลับกับการท้าสู้ตลอดเวลาพัฒนาการของเธอคือการได้เห็นเราเก่งขึ้นจนสมกับเป็นคู่แข่งที่แท้จริงของเธอในที่สุดครับแน่นอนว่าเสน่ห์ที่ฮาที่สุดของเธอคือความหิวโหยในการต่อสู้ที่ไม่รู้จักจบจากสิ้นเสียทีทุกครั้งที่เจอหน้าประโยคแรกที่ออกจากปากเธอมักจะเป็นแบบมาแบทเทิลกันไหมจนแฟนๆแอบแซวว่าเธอคือสตอกเกอร์สายแบทเทิลที่คอยตามตื้อเราอยู่ตลอดเวลามุมพิลึกนี่แหละครับที่ทำให้เธอเป็นตัวละครที่ตลกและน่าเอ็นดูสุดๆแม้ว่าเนโมนาจะมีความนิยมสูงในหมู่แฟนๆด้วยบุคลิกที่เป็นคนล่าเริงแจ่มใสและจริงใจกับเพื่อนมากแต่ในแง่ของพัฒนาตัวละครเธออาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักเช่นปูมหลังครอบครัวที่รวยแต่เกมก็ไม่ได้ขยี้มันต่อ
แต่ถ้าพูดถึงความสนุกสนานและความน่าจดจำเนโมนาก็คือคู่แข่งที่สร้างสีสันได้ดีที่สุดคนหนึ่งในจักรวาลของโปเกมอนเลยแหละครับฮิลดานางเอกสายลุยผู้เปี่ยมไปด้วยสปิริตแห่งการปฏิวัติถ้าจะพูดถึงตัวเอกหญิงที่มีลุคสาวแกร่งมากกว่าสาวน้อยน่ารักทั่วไปต้องยกให้ฮิลดาหรือโทโกะนางคือสายลุยจากภาคแบ็กแล้วก็ภาคไวท์ครับเธอคือภาพลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ในภูมิภาคอิชชูที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับความจริงและอุดมการณ์ที่แตกต่างฮิลดามีลุคที่ดูธรรมะทแมงและมีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยแฟชั่นสตรีทสุดเท่เธอมาในชุดเสื้อกล้ามสีขาวทับด้วยเสื้อกั๊กสีดำกางเกงยีนขาสั้นที่มีรอยขาดและรองเท้าบูทผมหางม้าที่รวบสูงทำให้เธอดูเป็นคนที่คล่องแคล่วและพร้อมลุยทุกสถานการณ์ทั้งหมดนี้ทำให้เธอดูเท่และก็เป็นผู้ใหญ่มากกว่านางเอกในภาคก่อนๆครับแม้ในเกมหลักเธอจะเป็นตัวละครดำเนินเรื่องที่ไม่มีบทพูดแต่ในภาคโปเกมอนมาสเตอร์ EX เราจะได้เห็นบุคลิกของเธอชัดขึ้นว่าเธอเป็นคนที่เป็นมิตรตรงไปตรงมาและรักการแบทเทิลเป็นชีวิตจิตใจจนบางครั้งเธอก็ดูบ้าพลังไม่แพ้ใครเลยทีเดียวในขณะที่ฮิลเบิร์ตคือตัวแทนของสีดำฮิลดาก็คือตัวแทนของสีขาวครับเธอคือผู้ที่ยืนหยัดต่อสู้กับอุดมการณ์ของเอ็นและแก๊งพลาสมาเพื่อพิสูจน์ว่าสายสัมพันธ์ระหว่างคนและโปเกมอนคือสิ่งที่สวยงามที่สุดสิ่งที่น่าสนใจคือในแอนิเมะซีรีส์หลักฮิลดากลับไม่ได้ปรากฏตัวเป็นเพื่อนร่วมทางของซาโตชิเหมือนกับนางเอกภาคอื่นๆทำให้เธอกลายเป็นเหมือนกับตัวละครที่มีสถานะคล้ายกับตำนานที่เล่าขานในหมู่แฟนเกมและมักจะปรากฏตัวเฉพาะในสื่อที่เน้นเนื้อหาจริงจังเท่านั้นทำให้ภาพลักษณ์ของเธอดูเป็นเหมือนยอดเทรนเนอร์มือโปรมากกว่าที่จะเป็นนางเอกสาวน้อยสายไอดอลทั่วๆไปครับซาบรีนาราชินีพลังจิตผู้เย็นชาที่มีหัวใจที่เปราะบางถ้าคุณเป็นแฟนโปเกมอนรุ่นเก่าและจำซาบรีนาหรือนัตสึเมะได้จากอนิเมะยุคแรกคุณคงนึกภาพเด็กสาวสุดสยองที่ใช้พลังจิตขังซาโตชิและเพื่อนๆไว้ในบ้านตุ๊กตาหรือยิมลีดเดอร์ผู้เย่อหยิ่งที่ไม่ยอมคุยกับใครนอกจากโปเกมอนของตัวเองแต่เชื่อไหมว่าบทบาทนั้นคือสิ่งที่ผิดเพี้ยนไปจากเวอร์ชันเกมอย่างสิ้นเชิงในเวอร์ชันเกมเรื่องราวของซาบิน่ากลับมีความลึกซึ้งและย้อนแย้งมากกว่าที่คิดมากความจริงแล้วซาบิน่าไม่ใช่คนที่มีจิตใจโหดเหี้ยมหรือชั่วร้ายแบบที่แฟนบางคนเข้าใจพฤติกรรมที่ดูน่ากลัวของเธอนั้นส่วนหนึ่งอาจเกิดจากความไม่เข้าใจในพลังอันมหาศาลของตัวเองโดยแท้จริงแล้วเธอไม่ได้มีความสุขกับการมีพลังจิตเหนือมนุษย์แต่เธอกลับรู้สึกว่ามันคือกรงขังที่พรากความเป็นอิสระและโอกาสในการเป็นคนธรรมดาไปจากเธอครับพลังที่แข็งแกร่งเกินไปทำให้ผู้คนหวาดกลัวและตีตัวออกห่างส่งผลให้เธอกลายเป็นคนเก็บตัวและเย็นชาเพื่อปกป้องตัวเองมาตลอดสิ่งที่ทำให้ซาบิน่าเป็นตัวละครที่มีมิติและน่าเอาใจช่วยคือความต้องการในการเชื่อมต่อกับผู้อื่นเห็นได้จากภาคฮาร์ดโกลด์และภาคโซลซิลเวอร์เธอถึงกับขอเบอร์โทรศัพท์ของผู้เล่นโดยบอกว่าคิดว่าเราน่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ซึ่งเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงเลยสำหรับสาวบ้านนิ่งแบบเธอแม้แต่ในโปเกมอนมาสเตอร์เธอก็ยังถามผู้เล่นว่าเพื่อนปกติเขาทำอะไรกันหรอซึ่งแสดงให้เห็นว่าเธออาจจะไม่ได้มีเพื่อนมากนักนอกเหนือไปจากคู่หูโปเกมอนอย่างฟูดินนั่นเองครับHexmaniac ตัวประกอบสุดหลอนผู้กลายเป็นไอคอนแห่งความพิลึกถ้าจะพูดถึงตัวละครที่นิยามความอันแคนนี่ในโลกของโปเกมอนจะขาดเธอคนนี้ไปไม่ได้เลยกับ Hexmaniac ผู้เริ่มต้นจากการเป็นเทรนเนอร์ตามลายทางธรรมดาแต่ด้วยดีไซน์และพฤติกรรมสุดแปลกทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งไวฟูที่แฟนคลับสายดาร์กหลงรักมากที่สุดคนหนึ่งของแฟรนไชส์นี้ไปแล้วดีไซน์ของ Hexmaniac มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากเริ่มตั้งแต่ในยุค Gen 3 เธอปรากฏตัวในชุดแม่มดสีม่วงถือลูกแก้วพยากรณ์ดูเป็นเด็กสาวที่หมกมุ่นกับเรื่องลึกลับแถมในเวอร์ชันญี่ปุ่นยังมีคำบรรยายที่น่าขนลุกว่าเธอถูกวิญญาณสิงอยู่ด้วยต่อมาใน Gen 4 นี่แหละครับคือลุคที่ทุกคนจำได้มากที่สุดรวมถึงมีแฟนอาร์ตอยู่เพียบด้วยเธอมากับชุดเดรสยาวสีดำลายใยแมงมุมผิวขาวซีดผมยาวลุงลังและดวงตาเบิกกว้างที่ดูเหมือนกำลังจ้องเข้าไปในวิญญาณของผู้เล่นเธอมาพร้อมกับบรรยากาศที่ดูเย็นเยือกและพฤติกรรมที่คาดเดาไม่ได้แต่แล้วอยู่ๆความดังของ Hex ก็พุ่งทะลุประหลอดจากเหตุการณ์ Lumiose City Ghost ในภาค X แล้วก็ภาค Y ที่จู่ๆเธอก็ปรากฏตัวจากความมืดจากตึกหนึ่งลอยผ่านตัวผู้เล่นไปพร้อมทิ้งประโยคสุดหลอนว่าไม่ใช่คุณก่อนจะหายตัวไปเฉยๆกลายเป็นเหตุการณ์คลิปปี้พาสต้าที่โด่งดังที่สุดเรื่องหนึ่งของโปเกมอนและทำให้ภาพลักษณ์ของเธอกลายเป็นตัวแทนของความลึกลับไปโดยปริยายเฮกคือโปเกมอนเทรนเนอร์สายมืดที่แท้จริงเธอเชี่ยวชาญโปเกมอนธาตุผีและธาตุพลังจิตซึ่งเข้ากับบุคลิกที่ดูเก็บตัวและลึกลับของเธอแบบสุดๆยิ่งในสื่อยุคหลังอย่างโปเกมอนมาสเตอร์หรือแฟนอาร์ตส่วนใหญ่ก็มักจะนำเสนอเธอในมุมที่เป็นเด็กสาวน้อยขี้อายอย่างรุนแรงที่แค่มีความนิยมชมชอบเรื่องผีๆเท่านั้นความย้อนแย้งระหว่างความน่ากลัวกับความโก๊ะนี่แหละครับที่ทำให้แฟนๆเอ็นดูเธอจนถอนตัวไม่ขึ้น
แคลร์ราชินีมังกรผู้ทรนงกับศักดิ์ศรีที่สูงเสียดฟ้าถ้าพูดถึงความโหดของยิมลีดเดอร์ในยุคเจน 2 ชื่อของแคลร์หรืออิบุกิจะต้องโผล่มาเป็นชื่อแรกๆแน่นอนครับเธอไม่ได้มีดีแค่หน้าตาที่สวยโฉบเฉี่ยวในชุดลัดรูปสีน้ำเงินอันเป็นเอกลักษณ์แต่ยังเป็นยิมลีดเดอร์คนสุดท้ายของภูมิภาคโจโตผู้มาพร้อมความมั่นใจเต็มเปี่ยมในสายเลือดมังกรอันเก่าแก่ของเธอแคลร์ไม่ใช่แค่ยิมลีดเดอร์ธรรมดาแต่เธอคือผู้ได้รับพรสวรรค์ในการควบคุมมังกรมาตั้งแต่เกิดในยุคที่ธาตุแฟรี่ยังไม่มีตัวตนธาตุมังกรก็คือที่สุดของความไร้เทียมทานแล้วครับโดยเฉพาะคลิงด้าโปเกมอนตัวเก่งของเธอที่ในตอนนั้นแพ้ทางแค่ธาตุมังกรด้วยกันเองเท่านั้นแถมผู้เล่นยังไม่สามารถหาโปเกมอนมังกรมาสู้กับเธอได้ง่ายๆจนกว่าจะชนะเธอเสียก่อนนี่คือความโกงที่ทำให้เธอกลายเป็นฝันร้ายของเด็กๆหลายๆคนในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ความดื้อรั้นของเธอคือความพ่ายแพ้ที่ไม่ยอมจบง่ายๆเมื่อเราชนะเธอได้แทนที่เธอจะให้เข็มขัดทันทีเธอกลับบอกว่ายังไม่ยอมรับและสั่งให้เราไปทำภารกิจพิสูจน์ตัวเองในถ้ำมังกรเสียก่อนความทรนงและอีโก้ที่สูงลิ่วนี่แหละคือเสน่ห์ที่ทำให้แฟนๆทั้งรักทั้งเกลียดเธอนั่นเองครับแต่บทบาทของแคลร์ก็ไม่ได้หายไปแค่ในภาคโจโตเท่านั้นเธอยังกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในยุคของภาคแบล็กแล้วก็ภาคไวท์เพื่อประลองฝีมือกับไอริสผู้เชี่ยวชาญมังกรคนใหม่ซึ่งเป็นการย้ำเตือนว่าเธอยังคงเป็นหนึ่งในเทรนเนอร์สายมังกรที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกของโปเกมอนแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนดีไซน์ที่ดูเท่ธรรมะทแมงและแฝงไปด้วยความเย่อหยิ่งของเธอก็ยังคงติดอันดับสาวในใจของแฟนเกมรุ่นเก่าเสมอครับวิทนีย์สาวน้อยขี้แยรถถังสีชมพูที่ไม่มีใครหยุดได้อย่าให้รอยยิ้มพิมพ์ใจและผมสีชมพูสุดน่ารักของเธอมาหลอกคุณเด็ดขาดเพราะภายใต้ลูกสาวน้อยขี้แยคนนี้เธอคือวิทนีย์หรืออาคาเนะแห่งยิมโกลเด้นล็อกซิตี้ผู้ที่ทำให้เทรนเนอร์ยุค 90 หลายคนถึงกับต้องหลั่งน้ำตาเจ้าของมิวแทงที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตภีจนแฟนเกมทั่วโลกยกให้เธอเป็นหนึ่งในยิมลีดเดอร์ที่ตึงที่สุดในประวัติศาสตร์โปเกมอนเลยครับวิทนีย์คือนิยามของระดับความยากที่สวนทางกับรูปลักษณ์อย่างสุดขั้วในปี 1999 ในภาคโกลและภาคซิลเวอร์การเผชิญหน้ากับมิวแทงของเธอคือกำแพงสูงชันที่พิสูจน์ความอดทนของเทรนเนอร์ทุกคนอย่างโหดร้ายผู้เล่นแทบไม่มีทางหาโปเกมอนท่าต่อสู้มาแก้ทางได้เลยและท่าโลเอาท์ของมันจะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆในทุกรอบที่โจมตีบวกกับท่ามิวดริงที่ใช้ฟื้นพลังตัวเองและความถึกในระดับพักการทำให้มันเป็นคู่ต่อสู้ที่แทบจะไร้เทียมทานในเวลานั้นเลยแต่ความน่ารักอีกอย่างของเธอก็คือนิสัยเด็กน้อยที่เมื่อคุณเอาชนะเธอได้แทนที่เธอจะมอบเข็มขัดให้เหมือนกับยิมลีดเดอร์ปกติเธอกลับร้องไห้โฮและลืมมอบเข็มขัดให้เราจนเราต้องเดินกลับไปปลอบหรือไปทวงนั่นแหละครับถึงจะได้รางวัลมานี่คือเสน่ห์ปนความกวนที่ทำให้แฟนๆเอ็นดูเธอจนถึงทุกวันนี้วิทนีย์เป็นตัวแทนของความสดใสล่าเริงและอารมณ์ที่แปรปรวนง่ายตามวัยซึ่งทำให้เธอเด่นออกมาจากยิมลีดเดอร์คนอื่นๆที่มักจะดูเคร่งขรึมหรือดุดันแม้เธอจะทำให้เราปวดหัวแต่การเอาชนะวิทนีย์ได้ก็ถือเป็นเกียรติยศอย่างหนึ่งของเทรนเนอร์ในยุคนั้นเลยและนั่นทำให้เธอกลายเป็นตัวละครหญิงที่แฟนๆจดจำได้แม่นยำที่สุดคนหนึ่งในแฟรนไชส์เลยครับโลเลไลเจ้าหญิงน้ำแข็งผู้สง่างามและเยือกเย็นแห่งยุคบุกเบิกหากใครเคยเผชิญหน้ากับจตุรเทพแห่งภูมิภาคคันโตในภาคเลดแล้วก็ภาคบลูจะรู้ว่าด่านแรกอย่างโลเลไลหรือคันนะนั้นไม่ใช่ทางผ่านที่จะเอาชนะได้ง่ายๆเลยเธอคือกำแพงด่านแรกของจตุรเทพที่ผู้เล่นต้องเจอและความประทับใจแรกนั้นมักจะมาพร้อมกับความหนาวเหน็บเพราะเธอคือผู้เชี่ยวชาญโปเกมอนท่าน้ำแข็งที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคคันโตเลยครับโลเลไลมีบุคลิกที่นิ่งสงบเยือกเย็นแต่แฝงไปด้วยความเด็ดขาดเธอไม่ได้ใช้แค่โปเกมอนต่อสู้แต่ในเนื้อเรื่องโดยเฉพาะมังงะโปเกมอนแอดเวนเจอร์เธอยังมีความสามารถสุดสยองอย่างการใช้ลิปสติกวาดรูปคู่ต่อสู้ลงบนตุ๊กตาน้ำแข็งเพื่อสาบแช่งและแช่แข็งเป้าหมายทั้งเลสและซาบิน่าต่างก็เคยตกเป็นเหยื่อความโหดของเธอมาแล้วโดยในยุคแรกโปเกมอนท่าน้ำแข็งอย่างลาปลาสและลูจูล่าคือตัวท็อปที่มีทั้งพลังโจมตีและความอึดแถมการที่ทีมของเธอส่วนใหญ่พ่วงธาตุน้ำมาด้วยก็ยิ่งทำให้การใช้ท่าไฟโจมตีใส่เธอเป็นเรื่องที่ต้องคิดหนักเพราะมันไม่ใช่แค่การสู้ด้วยพลังแต่ต้องสู้ด้วยไหวพริบอย่างมากอีกด้วยดีไซน์ของเธอคือต้นแบบของสาวแว่นสุดคูลที่ดูเป็นผู้ใหญ่และพึ่งพาได้แต่ในขณะเดียวกันก็ซ่อนความน่ากลัวไว้ภายใต้ท่าทางที่นิ่งสงบแม้จะดูโหดร้ายในสนามแข่งแต่ในภาคไฟเลสและลิฟกรีนเราจะพบมุมที่น่าเอ็นดูของเธอเช่นกันเมื่อเราไปเยี่ยมบ้านที่เกาะซีและพบว่าเธอชอบสะสมตุ๊กตาโปเกมอนเยอะมากความขัดแย้งระหว่างจตุรเทพผู้เลือดเย็นกับสาวนักสะสมตุ๊กตาทำให้เธอมีมิติที่น่าสนใจขึ้นเป็นกองเลยครับลูซามีนประธานสาวผู้งดงามกับความรักที่บิดเบี้ยวในจักรวาลโปเกมอน
หากจะพูดถึงตัวละครหญิงที่สวยสง่าและดูแพงที่สุดชื่อของลูซามีนจะต้องติดโพลอันดับต้นๆแน่นอนครับแม้เธอจะมีบทบาทเป็นวายร้ายแต่ด้วยรูปลักษณ์ที่งดงามราวกับนางพญาและบุคลิกที่มีเสน่ห์เหลือร้ายทำให้แฟนๆหลายคนแพ้ทางให้กับลูกสาวเก่งที่ดูมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากจนกลายเป็นหนึ่งในตัวละครหญิงที่ได้รับความนิยมอย่างถล่มทลายต่อหน้าคนทั้งโลกเธอคือประธานผู้แสนดีที่ประกาศก้องว่าจะสร้างยูโทเปียเพื่อปกป้องโปเกมอนทุกตัวแต่ภายใต้รอยยิ้มที่สมบูรณ์แบบนั้นความเศร้าจากการสูญเสียสามีได้บิดเบือนจิตใจของเธอไปจนกู่ไม่กลับแฟนๆต่างรู้ดีว่าแท้จริงแล้วเธอคือประธานบริษัทเธอคือผู้หญิงที่รักครอบครัวมากที่สุดคนหนึ่งเลยครับแต่อาการป่วยทางใจทำให้เธอแสดงออกผิดทางความเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารนี่เองที่ทำให้แฟนๆรู้สึกอยากจะช่วยเยียวยาหัวใจที่บอบช้ำของเธอซึ่งในภาคอันต้าซันกับอันต้ามูนเราก็จะได้เห็นมุมที่เธอพยายามทำทุกอย่างเพื่อปกป้องลูกๆและโลกใบนี้ในแบบของเธอเองรอยยิ้มที่แท้จริงของเธอตอนที่ได้กลับมาเป็นแม่ที่แสนดีอีกครั้งคือวินาทีที่ทำเอาแฟนๆจะละลายและพร้อมจะให้อภัยเธอในทุกๆเรื่องในวงการไวฟูของโปเกมอนลูซามีนจึงถือว่ายืนอยู่ในตำแหน่งที่พิเศษมากคือการเป็นตัวละครที่มีความเป็นแม่ที่ยังดูสาวและสวยสะพรั่งความย้อนแย้งที่เธอมีความเข้มงวดแบบผู้ใหญ่แต่ก็ยังมีความอ่อนไหวเหมือนเด็กสาวเมื่อพูดถึงเรื่องความรักทำให้เธอเป็นตัวละครที่เป็นแฟนอยากติดตามและเอาใจช่วยให้เธอมีความสุขจริงๆเสียทีครับไอโอโนะสตรีมเมอร์ตัวแม่ผู้หิวแสงและยอดซับยิ่งกว่าใครในยุคที่คอนเทนต์คือกุญแจสำคัญไอโอโนะหรือนันจาโมะคือตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่ใช้ความสดใสและพลังโซเชียลมาเป็นอาวุธเธอไม่ได้แค่มายืนรอแบทเทิลเธอไม่ใช่แค่ยิมลีดเดอร์แต่เธอคือคอนเทนต์ครีเอเตอร์และอินฟลูเอนเซอร์เบอร์หนึ่งแห่งภูมิภาคพาวเดียเจ้าของรายการยอดฮิตอย่างไอโอโนะโซนที่มียอดซับถล่มทลายไอโอโนะคือส่วนผสมของความน่ารักและความแปลกประหลาดที่ดึงดูดใจเธอมาในชุดเสื้อสเวตเตอร์ตัวโครงสีเหลืองสดใสพร้อมกิฟติดผมรูปแมกนีไมท์ที่ดูเหมือนจะมีชีวิตและเปลี่ยนสีหน้าตามอารมณ์ของเธอผมสองสีชมพูฟ้าและฟันเขี้ยวแหลมๆที่เพิ่มความดื้อรั้นและซุกซนเข้าไปอีกทำให้เธอเป็นหนึ่งในโปเกเกิลที่มีสไตล์จัดจ้านที่สุดคนหนึ่งนอกจากนี้เธอยังมีเอกลักษณ์ในการพูดที่ชอบเอาคำหลายๆภาษามาผสมกันจนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่แฟนคลับของเธอเรียกว่า I o n o is อีกด้วยแม้ภายนอกจะดูล่าเริงเกินเบอร์แต่ลึกๆแล้วไอโอโนะก็เป็นคนที่แคร์เรื่องกระแสและยอดผู้ติดตามมากเธอพร้อมจะคอลแลบกับทุกคนเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กระฉูดแต่ในขณะเดียวกันเธอก็มีปมเรื่องการอ่านคอมเมนต์ด้านลบจากแฟนคลับบางประเภทจนต้องเลิกอ่านไปเลยสะท้อนให้เห็นว่าภายใต้ความมั่นใจนั้นเธอเองก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนที่รักและกลัวเป็นไม่ใช่ที่กลัวความล้มเหลวไม่ต่างจากคนทั่วไปเลยนะครับและนี่ก็คือเหล่าเทรนเนอร์สาวสุดน่ารักบางส่วนที่เราหยิบมาฝากกันในวันนี้นะครับบอกตรงๆว่าเลือกยากมากเพราะแต่ละคนก็มีเสน่ห์ที่ทำให้เราอยากจะออกเดินทางไปจับโปเกมอนด้วยจริงๆแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีเทรนเนอร์คนไหนที่เป็นเบสเกิร์ลในดวงใจหรือมีใครที่ผมยังไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้บ้างลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุดกด Subscribe ช่อง Uncanny Boy ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆจากโลกอนิเมะและเกมแบบนี้อีกสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปฝึกโปเกมอนก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ